นี้เป็นรายงานสภาพน้ำนะครับแถวๆสนามศิษยานะครับอันนี้เป็นน้ำที่มาจากแม่น้ำเจ้าพระยานะครับมีความแรงเชี่ยวแล้วก็เข้าท่ออย่างรวดเร็วนะครับตรงนี้น้ำก็จะขึ้นมาเป็นระยะนะครับตรงนี้ผมก็เปียกเล็กน้อย